วันนี้ก็ได้เลิกเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อมแล้วก็มาเช็คระยะนะคะก็ที่นี่หาร้านมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างยากนะคะก็ได้มาร้านหนึ่งแต่ว่าก็แบบเป็นแบบตึกแบบค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเนาะไม่มีไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยนะคะก็คือพอมาถึงก็แบบเฮ้ยใช่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยถามคนแถวนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่าใช่ใช่เนี่ยร้านมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะเปิด10 โมงไงตอนนี้10 โมง 20แล้วยังไม่มาเลยอะไรเงี้ยก็มีคนพยายามโทรหาให้อะไรเงี้ยค่ะอาจเป็นเพราะช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอาจจะมาเปิดสายหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้เขาเปลี่ยนน้ำมันนะคะให้เขาดูเรื่องของไอตัวเบรกABS นะคะแล้วก็อาจจะให้เขาเช็คเรื่องของโซ่กับพวกน้ำมันเบรกนะคะก็คือเช็คระยะทั้งหมดอะแหละเพราะว่าเราก็ขับมาประมาณเกือบ5,000 โลแล้วเนาะดีใจอ่ะได้เช็คสักที Audio Jungle. Audio Jungle. ตอนนี้ก็รอช่างเอารถไปเช็คกันนะคะเอาไปลองขี่ดูนะคะข้อดีของที่นี่ก็คือเออช่างเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีนะคะเราสามารถที่จะสื่อสารกันได้ดีนะคะว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ช่างต้องการให้เราทำอะไรนะคะก็นี่เป็นข้อดีที่นี่เป็นข้อดีของยุโรปนะที่คนสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีนะที่โรงแรมที่ร้านอาหารที่แม้กระทั่งที่ไวท์ช็อปอย่างเงี้ยมีคนแบบพูดภาษาอังกฤษได้ดีเนาะเดี๋ยวเรารอว่าช่างเขาจะว่ายังไงวันนี้ที่เราจะทำก็คือเช็คระยะ 5,000 กิโลนะคะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ให้เขาเช็คระบบ ABS นะคะแล้วก็ดูเรื่องโซ่ด้วยนะคะหลังจากที่เช็ครถเรียบร้อยแล้วนะคะค่าเสียหายทั้งหมดก็คือ160ยูโรนะคะก็คิดเป็นเงินไทยประมาณเกือบ 5,000 บาทอะเพราะว่ามันมีค่าของฮีเตอร์กริปนะคะก็คือไอตัวแฮนด์ที่มันอุ่นด้วยนะคะประมาณ60ยูโรนะคะก็เช็คหมดอะนะคะเปลี่ยนโซ่ด้วยนะคะเปลี่ยนน้ำมันรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะคะเปลี่ยนโซ่นะคะแล้วก็เช็คระบบ ABS นะคะ ABS เนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะเพราะว่าสายตัวเซ็นเซอร์มันเสียก็เลยต้องเปลี่ยนตัวสายเซ็นเซอร์ใหม่นะคะเปลี่ยนจานเบรกนะคะก็โอเคอะถือว่าเช็คใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือรถก็พร้อมที่จะเดินทางต่อได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่างเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเพราะว่าเขาเป็นไบเกอร์อยู่แล้วนะคะแล้วเขาเป็นคนที่รักที่จะดูแลรถนะคะเขาก็เลยแบบเช็คก็ทั้งละเอียดนะคะก็ถือว่าโชคดีอ่ะได้เจอแบบคนที่แบบพร้อมให้ความช่วยเหลือเราในระหว่างทางเนาะ